ดีๆอยู่ลมแรงครับ ฮะจะไปต่อไหมหรือหาศาลาก่อนไปหาที่จอดอยู่ หาศาลาดีๆก่อนไอ้เนี้ยมีลูกเห็บด้วยตรงนี้เขาไม่ไปกันแล้ว
ก่อนเด้อเสื้อกันฝนตัวนี้พี่ว่ามันเอาไม่อยู่พี่ย้ายโทรศัพท์เข้าไปในกางเกงดีกว่าเสื้อกันฝนน่าจะเอาไม่อยู่เดี๋ยวรถล้มอย่าดิ้นยังเลยหาทิศไม่เจอ